ครับวันนี้ก็มาไถนานะครับแม่วันนี้ที่เท่าไหร่วะ2221หรือ22วันนี้ก็วันที่22นะครับเนาะไถนาครับนี่ข้าวเขาหวานแล้วครับเนี่ยนี่กำลังจะไถเรามาดูกันเครื่องทะเลทองนะครับ9 แรงครึ่ง3 ผานประดิษฐ์เพิ่มเองนะครับเพิ่มใส่เข็มขัดข้างซ้ายกันดึงนะครับติดตามฟางค่อนข้างเป็นหนานะครับไถกบเลยครับวันนี้เรามานั่งดูดีกว่าเมื่อยนะครับเดือดตารถคันนี้ก็ได้15 ปี16 ปีแล้วนะครับใช้มาอย่างยาวนาน
ดูใกล้ๆอีกสักทีครับเอาสัก5 นาที6 นาทีพอเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับก็มันยาวเอาเข้านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนขับแล้วเหนื่อยแล้วครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ